เดินเลยค่ะมันนุ่มแล้วถ้าไม่จริงคือจริงๆอะมันนุ่มได้ไหมคะ60 บาทเอาจะเพิ่มไหมคะรับขอบคุณมากค่ะตอนครัวนะคะ ทำได้เลยค่ะได้ครับเกิดนิดเดียวก็อยากไปซื้อของแยกกัน ได้ค่ะ อันนี้เป็นไส้คัสตาร์ดเหรอคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่จะเป็นขายดีสุดแล้วกันตามไปแม่ของค่ะเพิ่มถั่วแดงจะ3 ชิ้นนะคะกดได้นะคะแล้วก็ชีสมีไหมอะคะมีข้าวโพดนิดนึงข้าวโพดหมดแล้วค่ะแล้วเหรอแล้วนี่อะไรเหรอมีน้ำตาลคล้ายๆกันกินข้าวโพดหมดแล้วเหรอน้ำตาลก็อร่อยนะไม่หวานมากทำไมชีสชีสหนึ่งข้าวโพดไม่ได้ใช่ไหมเอาคิวข้าวตาล1ขอชีสด้วย แล้วก็เอาพิซซ่า1ได้จ้ะแม่เอาพิมพ์ข้าวตาลเป็น2แล้วกันค่ะก็คืออันนี้ใช่ไหมคะหน้าร้าน ชีส ได้ครับ ใช่อันนี้
ชีสชีสแล้วก็เนื้อไม่ปูอัดใช่ ต้องทำยังไงไม่เคยที่ไม่เคยเห็นคนนี้ที่จอดรถไม่ได้ไง ใช่ใช่ อันนี้พี่วนจะกลับแล้วนะเนี่ยถ้ารอบนี้ไม่ได้จะกลับแล้วจำได้ไปจอดที่วัดโอ้โหเดินไม่ไหวแล้วค่ะ